ทุกครั้งที่ฝนตกเรามักจะได้ยินเสียงแห่งความดีใจสลับไปกับเสียงบ่นว่าของคนเสมอชาวนาจะบอกว่าดีใจจังฝนตกแล้วจะได้ทำนาสักทีคนทำงานออฟฟิศก็จะบ่นว่าจะตกอะไรนักหนารถก็ติดเปียกก็เปียกกว่าจะถึงที่ทำงานคำชื่นชมคำบ่นว่าอีกมากมายที่ใครหลายๆคนพูดถึงเวลาฝนตกลึกๆแล้วฝนก็คงจะน้อยใจสินะที่ทำอะไรก็มีแต่คนติเตียนแบบนี้เสมอแต่ถึงอย่างนั้นฝนก็ยังคงทำหน้าที่ของตนเองเสมออาจจะเป็นเพราะว่าเธอคิดถึงคนที่ลำบากกว่าถ้าหากขาดเธอไปหากฝนไม่ตกล่ะชาวนาจะทำนาอย่างไรหากฝนไม่ตกต้นไม้ใบหญ้าจะเหี่ยวเฉาขนาดไหนแล้วถ้าฝนไม่ตกมนุษย์และสัตว์จะเอาน้ำที่ไหนมาดื่มกินกันทุกครั้งที่สายฝนพรำฝนกำลังพร่ำสอนเราว่าเราไม่สามารถทำอะไรให้ทุกคนพอใจได้ต่อให้ทำดีแค่ไหนก็ยังมีคนไม่เห็นด้วยมีคนติเตียนเป็นเรื่องธรรมดาขอให้นึกถึงหน้าที่นึกถึงสิ่งดีๆที่เราทำหากมั่นใจว่าสิ่งนั้นดีแล้วสิ่งนั้นเป็นประโยชน์กับคนอื่นเราก็ทำมันต่อไปทำด้วยหัวใจที่เป็นสุขนี่แหละแม้จะมีคนไม่ชอบไม่เห็นด้วยบ้างแต่เชื่อเถอะว่ามีคนอีกมากมายที่ชื่นชมแล้วก็เห็นคุณค่าในความดีของเราเพราะฉะนั้นจงทำตัวให้เหมือนฝนนะคะที่ทำหน้าที่ของตนอย่างดีที่สุดเสมอเรื่องเล่าดีๆในวันฝนพรำขอบคุณข้อมูลดีๆจากสถานีไออุ่นListen to the rhythm of the falling rain Telling me just what fool I've been I wish that it would go and let me cry in vain And let me be alone again The only girl I care about has gone away Looking for a brand new start But later that's a note that when she left that day Along with her she took my heart Rain, please tell me now that that's it's fair For her she stole my heart away when she don't care I can live another way, my heart somewhere far away The only girl I care about is gone away Looking for a brand new start But little does she know that when she left that day Along with her she took my heart